รงสร้างอาคารที่ทำการของสำนักงานสตง.ค่ะอาคารยุคใหม่ชุดใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่ต้องเสารับน้ำหนักแผ่นดินไหวได้ก็มันพังอะพี่ตึกอื่นไม่พังมันผิดปกติและอย่างนี้รู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ปูนข้างในแตกด้วยอันนี้ใช่ห้องที่เสียหายน้อยที่สุดแล้วเลยเปิดโชว์หรือเปล่าฮะเกิดไหวกันอีกไอสิ่งที่มันเคยรับแรงไว้แล้วเนี่ยมันจะยังใช้ได้ไหมคุณผู้ชมครับ 3-4 วันนี้สอนอะไรพวกเราได้เยอะนะฮะคอนเทนต์นี้เนี่ยผมตั้งใจทำขึ้นเพื่อที่จะได้ตอบข้อสงสัยที่หลายคนอาจจะคลางแคลงใจเรื่องการจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมั่นใจบนตึกสูงแบบนี้ที่เห็นอยู่2ฝั่งอาคารนี้นะครับเป็นอาคาร50ชั้นและอาคาร43ชั้นนะฮะเป็นโครงการที่อยู่ย่านบางนาใกล้บ้านผมพอดีแน่นอนอ่ะโครงการนี้ของ MQDC ชื่อว่า The Forestier โครงการนี้ชื่อว่า Wisdom นะฮะคอนโดเนี่ยเอาจริงๆในกรุงเทพเนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้นั่งอ่านนะในช่วงเวลาก่อนที่จะมาทำคลิปนี้เนี่ยมีหลาย developer ได้รับชื่อเสียงนะสุภาลัยคนชมแสนสิริคนชมนะแล้วก็ MQDC ที่ผมเห็นอยู่ประมาณ3เจ้านะฮะเราเห็นตึกที่เขายังสร้างไม่เสร็จอยู่อีกหลากหลายตึกอยู่เหมือนกันนะซึ่งตรงนี้ถ้าจะไปเทียบกับข่าวร้ายที่เราเห็นกันมาโดยตลอดช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายวันศุกร์เนี่ยนะครับเราก็จะเจอความน่ากลัวนะของการก่อสร้างนะที่ไม่มั่นใจในเรื่องมาตรฐานวันนี้บ้านผมอยู่ฝั่งตรงข้ามของ MQDC พอดี The Forestier ก็เลยข้ามฝั่งมานัดไว้2คนก่อนเบื้องต้นนะครับจะมาดู High Rise ก่อนคือตึกสูงว่าเขาจัดการกันยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู Low Rise ก็คือตึกที่อาจจะเรียกว่าไม่ได้สูงมากเดี๋ยววันนี้พูดคุยกันก่อนท่านได้เป็นผอ.นะครับผู้อำนวยการของศูนย์วิจัยแล้วก็นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะครับดร.หลินสวัสดีครับสวัสดีค่ะส่วนท่านหนึ่ง Project Development นะก็คือพัฒนาโครงการนี้พี่ชาติสวัสดีครับวันศุกร์เป็นไงบ้างก็มีความโกลาหลเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนข้างบนนี้กี่ห้องฮะเพราะว่า50ชั้นกับ43ชั้นก็รวมกันอยู่ที่825ห้องเยอะมากเลยครับก็น่าจะวุ่นวายน่าดูวันนี้เดี๋ยวขอถามประสบการณ์ของดร.หลินด้วยเพราะว่าดร.หลินจะดูเรื่อง standard การก่อสร้างแต่จริงเดิมกฎหมายว่าไว้ยังไงฮะก็จริงๆเนี่ยกรุงเทพหรือสมุทรปราการเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่นะคะในพื้นที่ที่ต้องออกแบบรองรับแผ่นดินไหวเมื่ออดีตมามากๆแล้วนะคะแต่พอปี 2550 เนี่ยเราก็อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะซึ่งในปกติเนี่ยก็รับได้ตามมาตรฐานโครงการของเราเนี่ยส่วนมากเราจะรับได้ตั้งแต่7 ถึง 7.5 เรกเตอร์เรามีการเพิ่มอีกก็คือว่าเราอยากให้มีความมั่นใจและเพิ่มระบบการมาตรฐานเรื่องของการทดสอบเรื่องของการใช้อุโมงค์ลมเข้ามาด้วยอุโมงค์ลมก็คือเป็นการจำลองโมเดลอะค่ะขึ้นในห้องแลบจะมีการให้ลมเข้าไปที่มีความรุนแรงมากๆเข้าไปต้องบอกว่าลมเนี่ยก็ไม่ได้น้อยกว่าแผ่นดินไหวเลยเช่นกันซึ่งในการเข้าอุโมงค์ลมเนี่ยสามารถ prediction ได้ถึงเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติการเกิดลมด้วยแต่มันก็ไม่ใช่แรงดินไหวนะมันมีผลในเรื่องของวิศวกรรมอะค่ะสามารถมาคำนวณร่วมกันได้ค่ะซึ่งทำให้เราสามารถปรับเรื่องของการออกแบบโครงสร้างและใส่ในพื้นที่ที่สำคัญเพื่อสามารถรองรับในการเกิดที่ไม่คาดคิดในอนาคตในการออกตั้งแต่การออกแบบได้เลยเยี่ยมเลยนี่ฝั่งนี้ก็ปูพื้นมาดีพี่ชาติพอจะบอกได้ไหมว่าเกิดความเสียหายอะไรกับตึกบ้างในส่วนที่เป็นโพเดียมเนี่ยที่เราออกแบบไว้ด้านล่างที่เป็นเบสเมนต์รวมไปถึงทางเชื่อมที่อยู่บริเวณเหนือหูศีรษะเรานะครับที่เป็นชั้น7ชั้น8ชั้น9เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นชิ้นเดียวกันเพื่อรองรับโหลดที่เกิดขึ้นจากบนทาวเวอร์ที่เป็นห้องพักนะครับก็ถ่ายลงมาสู่ก้อนนี้เพื่อทำให้ฐานรากเราแข็งแรงมากขึ้นไอ้ซ้ายกับขวาเนี่ย50กับ43เนี่ยมันเกิดจากไอ้แท่นเดียวกันอันนี้เขารับแรงมาเพื่อเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันเลยใช่เพื่อให้ทั้ง2ตึกมีฐานรากที่มั่นคงที่เป็นชิ้นเดียวกันเพราะว่าเฟิร์สก็คือเรื่องของความแข็งแรงในส่วนล่างที่เป็นส่วนที่รับน้ำหนักมากที่สุดของอาคารเนี่ยต้องมีความแข็งแรงมากพอที่จะรองรับส่วนเดี๋ยวเราออกไปดูกันนิดนึงด้วยการออกแบบของที่นี่ครับเรามันจะไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นก็คือเราจะออกแบบโครงสร้างโดยการมีการเสริมเหล็กเข้าไปในจุดที่วิกพอยต์นะครับที่มีความเสี่ยงนะครับในส่วนที่เป็นรอยต่อระหว่างเสากับอาคารหรือพื้นอาคารที่เราออกแบบไว้เนี่ยก็จะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหวอย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับต่างกับญี่ปุ่นยังไงญี่ปุ่นเขาจะออกแบบในส่วนของฐานรากให้มีการ flexible คือเคลื่อนที่และให้ตัวได้เพื่อให้เป็นส่วนรับแรงที่เกิดขึ้นจากดินส่วนอาคารก็ยังคงที่แล้วก็อาจจะมีใส่โหลดไว้ด้านบนของอาคารเพื่อให้ช่วยถ่วงให้ด้านบนไม่มีการสั่นประเทศเขาภูมิศาสตร์เขามันไหวกันอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่แต่อันเนี้ยมันยังไม่ใช่วิทยาการบ้านเราตอนนี้ใช่ไหมบ้านเรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นก่อนยังไม่มีค่ะยังไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ารูปแบบการแผ่นดินไหวของเรากับทางญี่ปุ่นตอนนี้อาจจะต่างกันอย่างนี้เราได้รับผลกระทบเนี่ยจากพม่าเนาะซึ่งเป็นการส่งผลกระทบแบบระยะไกลมาจาก
ใต้ดินเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นตอนนี้ในการออกแบบเราก็ยังเป็นตามมาตรฐานที่เรียกว่าในรูปแบบของที่ประเทศไทยออกแบบกันอยู่แต่ดินคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องมีการพัฒนามากขึ้นนะคะเรื่องของการออกแบบว่าเราจะเริ่มออกแบบหรือวางกระบวนการของการรับมือหากรูปแบบของการแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดเปลี่ยนแปลงรูปแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างวันนี้เหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวันศุกร์ 13:30 เนี่ยตรงนี้ก็สามารถยืนยันได้ว่ามันผ่านพ้นไปได้ใช่ไม่ได้มีจุดแตกหักเสียหายในระดับโครงสร้างค่ะแต่ว่าสถาปัตย์คือการตกแต่งพื้นผิวมีบ้างใช่ไหมมีบ้างครับอะไรที่แตกบ้างพาไปดูได้ไหมฮะได้ครับไปงั้นเราไปดูกันนี่เราอยู่ชั้น 10ครับนะฮะก็คือฝั่งซ้ายของตึกชื่ออะไรนะตึกนี้ไมโทเปียครับไมโทเปียของ Wisdom นี่แหละในเกิดอะไรบ้างฮะอันนี้ก็จะมีในส่วนที่เป็นงานสถาปัตย์ที่เป็นงานฉาบก็มีสีดูดร่อนออกมานะครับเพราะว่าตัวโครงสร้างหลักไม่ได้เป็นอะไรนะครับโอเคเข้าใจแล้วซึ่งที่เราเห็นอยู่ตลอดแนวนี้คือมันคือสีใช่ไหมเป็นสีมันคือสีที่ฉาบใช่เพราะสีมันมีความหนาใช่มีความหนาแล้วอย่างนี้รู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ปูนข้างในแตกด้วยดูยังไงจริงๆเราสามารถเปิดผิวที่ออกมาดูได้ซึ่งถ้าเราเปิดผิวเราจะเห็นตัวที่เป็นพสลนะครับว่าเขามีอาการแคกหรือมีอาการแตกไหมซึ่งถ้าเราเปิดออกมาแล้วไม่มีแสดงว่าโครงสร้างไม่ได้เป็นอะไรอันนี้ไม่น่ากลัวครับไม่น่ากลัวในมุมหนึ่งมีตัวไหนบ้างในห้องพักเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นห้องไทลอฟนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือบริเวณส่วนที่เป็นเสาของชั้นนี้ที่กับคานที่รับน้ำหนักของชั้น2ก็จะมีรอยแคลกบ้างที่เป็นงานผ่าปัดรอยต่อพวกนี้ครับนี่ขอดูเลยนี่สีจริงใช่ก็คือมันจะเป็นสีติดเศษปูนใช่ไหมและอันนี้ข้างในต้องไปตรวจสอบไอ้นี่ว่ามันแคร็กระดับไหนแต่นี่วิธีการซ่อมต้องทำไงอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเปิดแผงมาดูก่อนนะครับว่าข้างในมันเสียหายเยอะไหมนะครับถ้าเป็นงานสถาปัตย์ถ้าเสียหายไม่เยอะเราก็จะเปิดผิวบริเวณด้านนอกนะครับแล้วก็จะมีการซ่อมผิวนะครับกลับเข้าไปใหม่เมื่อกี้นี้พี่ชาติอธิบายแล้วจากข้างนอกใช่ไหมว่ามีโพเดียมอยู่ชั้นนี้ชั้น10ฉะนั้นมันจะอยู่เหนือโพเดียมนิดนึงครับอะไรก็ตามที่มันอยู่ใกล้กับจุดรอยต่อมันจะเกิดขึ้นครับในเชิงสแตนดาร์ดฮะ MQDC วางรากฐานไว้ยังไงก็จริงๆ MQDC Standard เนี่ยทำมาตั้งแต่เพื่อที่จะเป็นกลไกในการทำให้ผู้ออกแบบหลายๆฝ่ายค่ะว่าสถาปนิกวิศวะเนี่ยเข้าใจตรงกันถึงคุณภาพที่ MQDC อยากได้หนึ่งในเรื่องที่เราให้ความสำคัญคือเรื่องของการเชื่อมต่อรอยอาคารกับโครงสร้างเราเห็นว่าในแนวของโครงสร้างเนี่ยเราจะมีการแบ่งจอยแล้วก็มีการออกแบบด้วยค่ะว่าอาคารเนี่ยที่เป็นเสาโครงสร้างกับอาคารแต่ผนังที่เป็นผนังอาคารเนี่ยจะไม่ได้ชนกันจะมีการปล่อยจอยอิสระแล้วก็มีการใช่ค่ะแล้วก็เชื่อมต่อด้วยวัสดุที่ให้ตัวเพื่อจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการที่เกิดการให้ตัวได้ค่ะอันนี้แหละคือจอยที่บอกใช่ค่ะอันนี้ไม่ได้ว่าเล่นลวดลายตั้งใจก็คือ2ชิ้นเป็นคนละชิ้นกันใช่มันก็เลยไงรับแรงกันเนี่ยใช่ค่ะให้ตัวไม่เท่ากันอธิบายนิดนึงครับว่าให้ตัวไม่เท่ากันแปลว่าอะไรอย่างเช่นเหล็กอะค่ะเหล็กโดนความร้อนก็จะมีการขยายตัวใช่ไหมคะมากกว่าสิ่งที่เป็นผู้คอนกรีตอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นวัสดุต่างๆที่มีการให้ตัวไม่เท่ากันเมื่อริจิตมากๆชนกันแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยก็จะเกิดการแคร็กได้ง่ายหรือการทำให้เกิดความแข็งแรงที่ทำให้เกิดการกระชากแรงได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยการออกแบบที่ให้ความสำคัญต่อรอยต่อของอาคารนะคะจะเป็นหนึ่งในส่วนของ typical detail ที่เราทำงานร่วมกับตั้งแต่ผู้รับเหมาดีไซเนอร์กับ project development เนี่ยค่ะตั้งแต่การออกแบบร่วมกันแล้วอย่างข้างบนฮะไหนมาแล้วขอดูการเล่นระดับหน่อยไอ้นี่ก็ เป็นงานฉาบสีติดปูนที่ฉาบไว้ใช่ครับที่ลงมาแล้วฝั่งนี้น่ากลัวไหมไม่น่ากลัวครับถ้าแตกแบบนี้เป็นไงฮะเป็นงานผนังเหมือนกันครับเป็นงานสถาปัตย์ก็เกิดจากการให้ตัวแล้วมีการขยับนะครับเห็นจากคลิปห้องติดกันเนี่ยห้องหนึ่งแตกอีกห้องหนึ่งก็จะแตกด้วยมาตรฐานที่นี่เห็นว่าแยกไหมเรามีเรียกว่าผนังที่ตอนแรกเราก็ผนังเนี่ยเราจะหนากว่าปกติด้วยค่ะครับเพื่อที่จะเรื่องของการกันเสียงด้วยแล้วก็แยกกันชัดเจนเพื่อทำให้อาคารเนี่ยมีเรื่องของความปลอดภัยที่มากขึ้นไอ้วิสตัมเนี่ยอาจจะเป็นผนังอันเดียวกันแต่ว่ามีความหนามากถ้าเราเปิดฝ้าได้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผนังที่จะชนข้างบนเนี่ยเราก็เช่นกันเราก็จะมีการยิงโฟมเพื่อที่จะเกิดการให้ตัวของพื้นที่นี้เพื่อที่จะไม่ให้อาคารเนี่ยมีความเสียหายถ้าเกิดการให้ตัวเหมือนกันเนื่องจากว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยใช้เป็นพื้น post tension เนาะ
ซึ่งเนี่ยเป็นการดึงเหล็กกับคอนกรีตเพราะว่ามันเกิดการให้ตัวอยู่ตลอดเวลาซึ่งปกติแล้วเนี่ยอาคารทั่วไปเป็นคอนโดเราเห็นว่าชอบมีปัญหาคือรอยร้าวผนังรอยร้าวอาคารมีเป็นเรื่องปกติสิ่งที่เราเห็นวันนี้คือว่าเราเตรียมพร้อมตั้งแต่วันแรกที่เก่าแบบแล้วค่ะถึงจะใส่พวกนี้เข้าไปว่าทำยังไงทำให้จอยต่างๆที่สามารถที่จะลดเรื่องนี้ได้ก่อนที่จะไปจากจุดนี้ฮะผมเห็นน้ำนะมีน้ำกระชอกออกไปบ้างไหมฮะจากสระว่ายน้ำต่างๆของโครงการนี้นะครับไม่มีนะครับเนื่องจากเรามีการออกแบบระยะร่นจากอาคารไว้นะครับกับระหว่างสระว่ายน้ำกับริมอาคารนะครับเพื่อที่กรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเนี่ยยังไงก็จะไม่มีสิ่งอะไรร่วงลงไปสิด้านล่างด้วยมาตรฐานของพิธีมีอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปครับเรามีระยะโน้นที่เว้นไว้นะครับระยะที่บอกไว้ชัดเจนคือประมาณ2 เมตรใช่ค่ะนะมองด้วยตาตอนนี้ก็ใช่แหละ2 เมตรเลยล่ะค่ะก็คือเพื่อให้น้ำที่อาจจะเรียกว่ากระชอกจากการสั่นไหวเนี่ยไม่ตกลงไปข้างล่างส่วนอื่นๆมีตรงไหนเสียหายบ้างฮะหรือไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับถือว่ายอดเยี่ยมมีเรื่องให้พูดอีกแล้วทำไมก่อนขึ้นลิฟต์มันจะต้องสโลปขึ้นนิดหนึ่งเพราะอะไรพี่ชาติเราดีไซน์ไว้ให้สำหรับกันน้ำครับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับน้ำก็จะไม่ลงไปในลิฟต์นะครับเกิดตรงนี้น้ำท่วมเป็นเหมือนกับท่อแตกอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ใส่ลิฟต์โอ้สุดยอดนี่ไง floor drain ใช่ไหมออกเสียงอย่างนี้ก็คือพื้นมันจะมีช่องรับน้ำเข้าไปใช่ค่ะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมีท่อแตกขึ้นมาบนนี้ค่ะก็จะรับน้ำได้ระดับหนึ่งแล้วก็ทางลาดที่เมื่อกี้ก่อนขึ้นไปประมาณ3 เซนของลิฟต์เนี่ยก็จะกันน้ำแล้วถ้าเกิดเป็นเจ้าของอยู่ไปแล้วแล้วมันมีแคร็กมีอะไรเกิดขึ้นแบบห้องเมื่อสักครู่เนี่ยที่รอคนมาซื้อเนี่ยซ่อมให้ไหมฮะซ่อมครับซ่อมให้ใช่ครับจริงๆเรามีรับประกัน30 ปีด้วยค่ะที่เป็นเหมือนกับเรียกว่านโยบายของทาง NQDC เลยมีอยู่4เรื่องหลักค่ะเรื่องของโครงสร้างต้องแข็งแรงแล้วก็สามารถอยู่ได้นะคะแล้วก็เรื่องของการรั่วซึมของอาคารแล้วเรื่องของการรั่วซึมของระบบน้ำไฟแล้วสุดท้ายก็เรื่องของประตูหน้าต่างต้องใช้งานได้ยังมี low rise อาคารที่อาจจะเรียกว่าไม่ได้สูงมากแต่ว่ามี Silver Gen เขาบอกให้เรียกอย่างนี้อยู่ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวจะไปดูว่าวิธีการอพยพเขาเป็นยังไงนะครับขอบคุณพี่ชาติมากๆเลยนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะยังอยู่ในเดอะป่าอยู่ Forestier นะฮะอันนี้เรียกว่า Aspen Tree เป็นอาคารเขาเรียกว่า low rise ก็คือไม่ได้สูงมากอยากจะคุยในพื้นที่นี้เพราะว่าเขาอพยพผู้คนมากองตรงนี้นะครับตอนนี้มี Security มาร่วมด้วยพี่กรดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็พี่อมรนะครับสวัสดีครับพี่อมรจะเป็น Inspector ครับผมเป็นดูเรื่องการตรวจสอบเอาเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคือวันศุกร์ที่ผ่านมานี่อยู่ๆทุกคนก็รับรู้ได้ว่าอาคารมันเช็คใช่ครับทุกคนรู้สึกเหมือนกันหมดแล้วก็อาคารมันสั่นไหวแล้วก็เลยประกาศอพยพทันทีซึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ครับที่ผมต้องมาถามพี่กรดตรงนี้เพราะว่าทุกคนที่พี่กรดว่าเนี่ยคือผู้สูงวัยด้วยครับก็น่าจะยากนะอพยพแบบนี้แล้วก็ยังไงฮะวิธีการทำให้ไม่แพนิคหรือไม่ตกใจกันก็จะมีพนักงานทีมฟอนต์ที่คอยดูแลลูกค้าอย่างเงี้ยครับก็เข้าไปเทคแคร์ลูกค้าเขาก็ไม่แพนิคมากเลยก็มีการอธิบายกันสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีการเตรียมพร้อมออกแบบแล้วก็ได้โอเปอเรชั่นที่ดีในการที่เข้ามา practice นะคะในสิ่งที่เราออกแบบแล้วก็มีการปรับให้เข้ากับสิ่งที่เป็นเรื่องปัจจุบันแล้วฝั่งพี่พอเกิดเหตุนี้แล้ว inspect หรือไปตรวจสอบตึกยังไงฮะเนื่องจากโครงการเรามีชั้นใต้ดินที่เชื่อมต่อกันทุกอาคารนะครับดูสภาพของตัวฝ้าต่างๆเพดานผนังต่างๆว่ามีรอยร้าวหรือเปล่าเราก็พบว่ามีรอยร้าวในบางส่วนแต่ว่ารอยร้าวที่สำคัญเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวเสาเมนหลักของเราเป็นผนังเบาต่างๆที่ก่อตั้งเป็นห้องต่างๆขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นรอยร้าวที่เป็นแนวแคร็กที่แนวตรงนะครับซึ่งเราดูว่าตัวแนวแคร็กที่เกิดแนวตรงเนี่ยเกิดจากปัญหาอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องของตัววัสดุที่แตกต่างกันของ2ชิ้นมันไม่เป็นผนังก่อปูนทั้งแผ่นนะครับโอกาสถ้ามันผนังล้มมาเนี่ยโอกาสที่อันตรายสูงแต่ของเราเป็นผนังค่อนข้างที่จะเป็นผนังเบาแบบหนึ่งนะครับมีฉนวนหุ้มค่อนข้างหนาถ้าในเกิดมันเกิดการแคร็กขึ้นมาหรือผนังล้มมาเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุกับผู้อยู่อาศัยแน่ๆนะครับเกิดไหวกันอีกอย่างวันนี้บันทึกคลิปกันวันจันทร์เนี่ยเอาจริงๆก็มีรายงานตึกที่สั่นไหวแล้วก็อพยพกันอีกรอบหนึ่งไอ้สิ่งที่มันเคยรับแรงไว้แล้วเนี่ยมันจะยังใช้ได้ไหมตอนนี้ให้ศึกษาแล้วก็เตรียมผู้เชี่ยวชาญนะคะเข้ามาให้คำแนะนำเลยว่าเราต้องเตรียมรับยังไงภายในเดือนนี้คือ2 เดือนต้องมีมาตรการ1 2 3 4ว่าอาคารที่เกิดเหตุแล้วจะทำไงต่ออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังเร่งดำเนินการอยู่ค่ะนี่ตอนระหว่างถามผมก็มองตึกไปด้วยนะก็ไม่ได้มีอะไรแคร็กมันแคร็กตรงไหนบ้างไหมพี่อมรส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องในห้องพักครับผมนะครับแล้วก็เล็กน้อยตามแนวตามรอยเดี๋ยวพาไปดูครับตรงไหนเลยบางมากๆนะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับอันนี้ก็คือเหมือนสี
กระเทาะนั่นแหละแต่นี่ปูนนะอันนี้ ใช่ปูนครับ ปูน อันนี้ที่เจอในอาคารนี้หลักๆนะครับแล้วก็มีชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินก็จะเป็นอย่างที่บอกว่ามันมีแค่ประเด็นเรื่องของตัวกำแพงที่เป็นงานก่อสร้างห้องขึ้นมาเฉยที่แคกเยอะนะครับแต่ว่าเป็นเสาหลักเนี่ยไม่เจอ พาไปดูได้ไหมฮะ ได้ครับ นี่ที่ว่าคือใต้ดินที่ลิงก์กันหมด ครับผม หมายความว่า3อาคารของกลุ่มก้อน Aspen Tree เนี่ยจะต้องเดินหากันได้ ใช่ครับเสาที่เป็นเสาตรงลานจอดรถต่างๆนะครับ อ่า ก็สำรวจแล้วก็ไม่พบปัญหาอะไรนะครับ อ่า ส่วนที่มีปัญหาเดี๋ยวเราพาไปดูตรงจุดนั้นครับ แล้วก็ที่ปกติตรวจก็จะต้องมองพวกนี้ใช่ไหม ใช่ครับ มองตามแนวท่อแนวอะไรต่างๆ ใช่ครับ คาน ดูคานต่างๆ ดูรอยแคกต่างๆที่เกิดขึ้นครับ จะสังเกตไหมคะว่าทำไมเรามีความสูงมากๆเลยแล้วเนี่ยผู้ปกติเนี่ยที่จอดรถเราไม่จำเป็นต้องสูงขนาดนี้แต่ว่าเนี่ยก็พยายามที่จะออกแบบในเรื่องของการขนย้ายอุปกรณ์ด้วยค่ะแล้วความสูงในการดูแลเรื่องระบบท่อต่างๆ สูงจริงนะนี่ ใช่ เห็นไหม ใช่ใช่ โครงการเรามีระบบCO2 ในการจับเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้วย ใช่ นะครับ ค่ะ ถ้า ดึ CO2 งอากาศ สูงขึ้นไป ออก ไอซอสแฟนจะทำงานทันที ใช่ แล้วเติมเฟรชแอร์เข้ามา ก็คือใครยังปล่อยควันอยู่ไม่เป็นไรเข้ามาทางนี้ดูดออกให้ ครับ เราไปดูกันตรงไหนต่อ ดูติอันนี้เป็นรอยแต่ที่บอกว่ามันมาจากผนังตัวก่อกำแพงเข้ามา อ่าน นะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นโครงสร้างหลักของตามเสาอยู่แล้ว อ๋อไม่ใช่ นะครับ เสานะถูก ใช่ อันนี้คือผนังถูกต้องถ้าเสาต้องแบบนี้ ใช่ครับ อย่างเสานี่มีแบบนี้ไหมมีภาพ อ๋อไม่มีเลยครับ ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยครับสำรวจหมดแล้ว โอ้อันนี้ก็แปลว่าหล่อปูนไว้เยอะเลยไงฮะในเชิงการก่อสร้างมันคือยังไงฮะ จริงๆเนี่ยในเรื่องของคุณภาพวัสดุด้วยนะคะ ก็คือว่าเราไม่ยอมเรียกว่าลดมาตรฐานในการลดคุณภาพของวัสดุด้วยอย่างเช่นคอนกรีตที่ใช้ในโครงการเนี้ยค่ะ ครับ เราก็จะเป็นคอนกรีตที่เป็น 100%เราไม่ใช่ผสมพวกเท่าลอยหรือพวกไฟแอดเข้ามาด้วย แต่การก่อสร้างต้องมีผู้รับเหมาใช้ใครสร้าง ใช้บริษัทลิทาค่ะ งั้นจบเลยโอเค เพราะว่าลิทานี่คนชมเยอะมาก ใช่ ผมไป ใช่ อ่าน ค่ะ จากเสียงชื่นชมนี่เนี่ยเวลาก่อนให้ผู้รับเหมาสร้างนี่มีคนของ MQDC ไปนั่งมองอีกทีไหม มีค่ะ หมายความว่าตอนเขาจะหล่อเลยเนี่ยต้องมานั่งดู มีค่ะ เพราะผมเคยได้ยินนะเขาบอกอะไรก็ตามที่มันอยู่ใต้ปูนไปแล้ว ไม่มีใครรู้ เรามี process ค่ะ เรามี อ่า เรียกว่า construction management ของเราเองค่ะ เข้ามาตรวจกับทาง consultant กลาง แล้วก็ทำการตรวจสอบข้อมูล ตั้งแต่ wet work ระบบทุกอันต้องมีการตรวจสอบ แต่จริงๆปล่องลิฟต์แข็งแรงที่สุด ใช่ ในอาคาร จุดไหนในอาคารแข็งแกร่งสุดที่ว่า ปล่อง ทำ ลิฟต์กับปล่องบันไดหนีไฟครับ มันถูกสร้างไว้เป็นเหมือนกับแกนของตึกเลยไหม ใช่ครับ ไอ้ปล่องลิฟต์เนี่ย ใช่ครับเขาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเขาทั้งทนไฟมีอากาศ ไอ้บันไดหนีไฟเนี่ยผมก็พุ่งไป แต่ลิฟต์เนี่ยผมไม่กล้าใช้เหตุการณ์วันนั้นผมชั้น 16 เนี่ยลิฟต์มันดังกงกังกงเพราะว่ามันขยับไงแล้วมันมีเสียงตุกตักตุกอยู่ข้างใน ไม่มีทางเลยที่เราจะกดลิฟต์แล้วเราก็ดูหนังภัยพิบัติมาเยอะ ครับ มันเหมือนกับใช้ไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องต้องห้ามเลย แต่ในกรณีความรู้ตรงนี้ แปลว่ามันก็จะแข็งแรงพอถ้าจำเป็นต้องใช้เนี่ยเหรอ ผมว่าใช่ครับ อ่า มันอยู่ที่ผู้เผชิญเหตุที่จะตัดสินใจแบบเร่งด่วน แน่นอนครับเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำให้ใช้ แต่ตอนนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการใช้หรือไม่ใช้ ก็ดูเคส by เคสไป ใช่ครับ สมมติเขาเป็นคนแก่นี่เขาขยับตัวไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องทำไง ต้องประเมินก่อนนะ ผมว่า อ่า สิ่งแรกที่เราต้องทำต้องประเมินก่อนว่าตอนนั้นน่ะ อ่า สถานการณ์เป็นยังไง อาคารมันยังเช็คมันยังสั่นไหวอยู่ไหม ใช่ แล้วก็มันต้องอาศัยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เหมาะสมที่จะเสี่ยง เพราะว่าเราลงมาแค่ 2 ชั้นถึงแล้ว ถูกต้อง ใช้เวลาสั้นนิดเดียว อ่า กับการที่แบบว่าเราต้องเอาคุณลูก ตา ค้า คุ ข ณ อง ยาย เรา เนี่ย ใช่ ซึ่ง อายุ อาจ 90 กว่าอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าท่านบอบบางมากถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรที่แบบว่า Impact นิดเดียวเนี่ยอันตรายหนักกว่าอีกครับ อย่าไปยกโป๊ะ ใช่ครับ สะโพกหัก ใช่ หรือ ครับ ขาหักอันนี้จะไม่เวิร์ก ใช่ครับ นาทีนั้นมีคุณหมออยู่ด้วยที่ผมทราบ เพราะว่าตอนอพยพเนี่ยพอผมเริ่มหลีดคนไปที่จุดรวมพลได้แล้ว ผมก็ต้องกลับขึ้นไปช่วยมูฟผู้สูงอายุที่เป็นผู้เข้าพักลองเติมแคร์ของเรา ก็ขึ้นไปก็เจอคุณหมอกำลังเทคแคร์อยู่ คุณหมอกำลังเตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ครับผม แล้ว ก็ ก็ เลย ต้อง บอก การ ว่า แค่พละกำลังคุณมาช่วย ใช่ครับ ช้อนไปนิดนึง พอขึ้นไปถึงนี่ท่านเขาเตรียมไว้หมดแล้วบอกกดพร้อมแล้วไปเลยลงแล้วผมก็ใช่ครับลงเลย ครับผม น่าสนใจแต่ว่าดีใจที่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าเป๊ะเวอร์นะสำหรับเรื่องราวการรักษาความปลอดภัยตรงนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไปเยี่ยมลูกบ้านอยู่พอดีเลย ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยก็ชี้ไปที่โคมไฟให้ดู เราก็เลยรู้แล้วเริ่มเช็คไปที่โทรศัพท์
พอทราบว่าเป็นเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องอยู่เฉยๆก่อนตอนแรกยังไม่เรียกใครก่อนคือรอให้นิ่งก่อนเพราะว่าตอนนั้นมันยังอยู่ในช่วงที่ยังสายอยู่เรายังไม่มั่นใจแล้วก็โคมไฟแกว่งค่อนข้างจะแรงหลังจากที่เริ่มนิ่งเนี่ยเรามีผู้สูงอายุดังนั้นเราก็จะต้องระวังนิดนึงโดยการที่เราจะพูดกับท่านว่ายังไงดีเพื่อไม่ให้ท่านตกใจก่อนเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะโรคประจำตัวท่านหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่หมอก็ตัวหมอเองเนี่ยก็เริ่มทำให้คนที่หมอดูแลอยู่เนี่ยนะคะเขานั่งอยู่ในรถเข็นก็คุยกับท่านว่าโอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆ move ลงไปนะหมอก็ค่อยๆอธิบายว่าอ๋อมันเป็น policy เราควรจะต้องย้ายลงไปนิดนึงเพราะว่าแผ่นดินไหวหยุดลงแล้วแต่ว่าเราเช็คข่าวแล้วบอกว่าเดี๋ยว20:30จะมี after shock ยังไงเราต้องย้ายลงไปข้างล่างค่ะแล้วก็ลูกบ้านก็ทำตามทุกอย่างก็ค่อนข้างลื่นไหลทางรปภ.ก็มาช่วยเราพอดีด้วยนะคะเราก็ค่อยๆย้ายท่านไปส่วนท่านที่นอนอยู่ไม่รู้เรื่องเลยเราต้องไปปลุกขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราก็จะค่อยๆอธิบายกับท่านส่วนท่านหนึ่งเนี่ยเดินได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆย้ายกันมาอย่างละมุนละม่อมจนถึงที่ชั้นล่างสุดค่ะท่านที่มีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมเนี่ยเราก็ใช้วิธีไปคุยกับท่านว่าอาจารย์คะเราไปเที่ยวกันไหมคะท่านก็เดินตามมาแล้วท่านก็แฮปปี้ดีใจมากๆเลยก็เดินลงมากับเราที่เราแฮปปี้มีความสุขมากๆเลยคือท่านเรียกห้องที่ท่านอยู่เนี่ยว่าบ้านเราจะกลับบ้านท่านพูดว่าอย่างนี้ค่ะซึ่งก็พวกเราก็แฮปปี้มากค่ะถ้าเราอยู่หน้าเหตุการณ์เลยเราจะต้องคิดก่อนเป็นอย่างแรกเลยว่าเราจะมูฟใครยังไงอันดับแรกเลยคือคนที่เดินได้เราต้องรีบมูฟก่อนแล้วเราต้องสั่งการแล้วเดินลงบันไดไปส่วนท่านที่ติดเตียงหรือท่านที่ติดวีลแชร์หรือรถเข็นเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆดูว่าเราจะมูฟยังไงให้ปลอดภัยที่สุดแล้วท่านที่มีความไม่เข้าใจหรืออาจจะตื่นตระหนกง่ายหรือมีโรคประจำตัวเราต้องค่อยๆคุยก่อนค่ะในการที่มีเรื่องของแผ่นดินไหวถ้ามันรุนแรงมากๆเนี่ยเราจริงๆมูฟไม่ได้อยู่แล้วมูฟไม่ได้เราต้องหาที่กำบังแล้วก็ดูว่าไม่มีอะไรตกใส่หัวของทุกคนแล้วก็หาหมอนหรือที่นอนอะไรก็ได้ที่จะต้องมา cover ตัวท่านแต่ในวันนั้นหมอประเมินแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรสามารถที่จะ move ได้ค่ะเรียนตามตรงนะคะเราไม่เคยมีประสบการณ์กับเรื่องของแผ่นดินไหวเรามีแผนในรับเรื่องไฟไหม้แผนไฟไหม้กับภัยพิบัติทั่วไปซึ่งภัยพิบัติทั่วไปก็จะเป็นเรื่องของอาจจะมีแก๊สพิษแก๊สรั่วหรือว่าเป็นเรื่องของควันไฟดังนั้นเราก็เลยadapt เอาแผนนั้นแหละค่ะมาใช้เราก็จะรู้อยู่แล้วเพราะเราฝึกเรื่องแผนไฟว่าเราจะ evacuate ไปอยู่ที่ area ไหนอันนี้เรามีการซ้อมแผนไฟเราก็ทำตามนั้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยหมอก็ได้เรียนถามคุณอมรนะคะก็มาบอกทันทีเลยว่าเดินตรวจไปแล้วรอบหนึ่งไม่มีอะไรเมเจอร์แต่เดี๋ยวจะดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้มันก็เป็นความมั่นใจที่เราก็สามารถนำไปบอกต่อกับผู้อยู่อาศัยได้ว่าตอนนี้เรื่องโครงสร้างไม่มีปัญหาอะไรเลยที่เราไม่เจออะไรใหญ่ๆด้วยซ้ำของเราก็จะมีรอยแคร็กนิดหน่อยแล้วก็เลยสามารถที่จะบอกกับผู้อยู่อาศัยได้ว่าปลอดภัยไม่มีอะไรแต่ผู้อยู่อาศัยของเราค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าท่านรีบขึ้นไปโดยไม่ถามสักคำเลยว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วเหรอแต่เรามั่นใจว่าปลอดภัยแล้วเราก็เลยปล่อยให้ท่านกลับไปเพราะว่าจริงๆวันนั้นอากาศร้อนมากนะคะในโปรเจกต์ของเราที่ The Aspen Tree ก็มีผ้าเย็นมาโอ้โหสำหรับหมอเนี่ยซึ่งหมอจะยังไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเนาะหมอก็จะห่วงเดินดูระหว่างคนไข้ทั้งหลายผู้สูงอายุทั้งหลายจะเดินไปเดินมาเพราะว่าเราเอาที่วัดความดันออกมาด้วยเราเอาออกซิเจนออกมาด้วยเพราะมีท่านหนึ่งต้องใช้ออกซิเจนแต่ว่าเครื่องของเราทั้งหมดมันมีแบตเตอรี่จริงๆระหว่างที่สงบแล้วหมอก็เช็คแล้วว่าเราทำอะไรผิดขั้นตอนไหมปรากฏว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดขั้นตอนเลยแต่ว่าสิ่งที่เราต้องรู้มากขึ้นกว่านี้ก็คือว่าความรุนแรงขนาดไหนที่เราจะอพยพได้หรืออพยพไม่ได้เราจะต้องกลับไปเขียนแพลนเขียนแผนหรือ policy ทันทีทันใดเลยค่ะวันนั้นพอดีพยาบาลจากเบย์เครสอยู่กับเราด้วยนะคะเราก็คุยกันนะคะว่าเราจะต้องเตรียมอันนี้เลยซึ่งทางเบย์เครสเองก็บอกกับเราว่าที่จริงที่แคนาดาก็ไม่ค่อยมีเรื่องแผ่นดินไหวเหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องมาเขียนด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวคงไม่นานเนี่ยค่ะต้องเสร็จ